Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอยู่กันที่หาดเทียนทะเลนะคะก็เป็นหาดอีกหาดหนึ่งหาดเล็กๆอีกหาดหนึ่งนะคะที่มีความสวยงามก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมมาดูกันนะคะ
ใจใครก็ไม่รู้ตกอยู่ตรงนี้ คนนี้ค่ะคนเดิมนะคะมาช่วยถือกล้องขอบคุณน้องมากๆเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะ